เรามาเปลี่ยนไฟหลีนะครับไฟหลีนะครับมา24เปลี่ยนไฟหลีกันตรงนี้ตรงไหนนะครับพี่ง่ายเปิดฝาโปร่งครับเปิดฝาโปร่งรถเสร็จก้มมานะครับจะมีตรงนี้ซึ่งเป็นยางครอบกันฝุ่นไฟหน้ามีที่จับอยู่นะครับดึงออกมาเลยนะครับดึงมันตรงๆแรกๆครับไม่เคยถอดจะถอดยางหรอกเพราะว่ามันหนืดมันเหนียวนะครับยางครอบเป็นลักษณะนี้ครับเอามาวางไว้ก่อนเนาะแล้วมันจะมีไม่รู้เห็นกันหรือเปล่าเปิดไฟหน่อยมันจะมีตัวหลอดไฟหน้านะครับกับหลอดสายไฟหลอดไฟหลีเนาะวิธีเอาออกก็คือจับตรงไฟหลีแล้วก็บิดนะครับหมุนประมาณครึ่งรอบครึ่งรอบหรือเกือบครึ่งรอบนะครับมันก็จะหลุดออกมาได้ครับเดี๋ยวผมลองบีให้ดูเดี๋ยวปิดไฟก่อนเนาะนะครับนี่จับนะครับบิดตอนนี้มันติดอยู่นึกไม่ออกนะครับบีให้มันตั้งดูที่หลอดเราเนาะจะบิดอย่างนี้ครับพอบิดเสร็จแข็งนิดนึงรอบหนึ่งพอดีครับบิดเสร็จแล้วก็ดึงออกตรงๆนะครับตรงๆก็จะเป็นรูปนี้เนาะวิธีเปลี่ยนคือดึงหลอดนี้ออกมาตรงๆนะครับผมต้องหาที่วางไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเนาะนี่เนาะเราจะเห็นอยู่วิธีดึงออกคือดึงมาตรงๆนี่ครับดึงมาตรงเลยนะคนเราก็จะเป็นลักษณะนี้เวลาซื้อของใหม่ก็ให้ดูหลอกก็หลอกที่เหมือนกันเนาะประมาณนี้จำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะส่วนใส่คืนก็เหมือนเดิมครับใส่กับเข้าไปตรงๆนี่ข้อหลอดจะเป็นลักษณะนี้แบนๆนะครับนี่เสียบก็เสียบไปตรงๆเลยก็จะติดเข้าไปในลักษณะนี้เนาะนี่ก็ใส่กับสบายใหม่ครับใส่เข้าไปให้สุดนะครับมันจะดังแก๊กแล้วก็บิดหมุนหน่อยเทสด้วยการดึงออกถ้าดึงออกนี่คือใช้ไม่ได้นะต้องบิดให้ครบรอบของมันน่าจะอยู่แล้วแหละเสร็จแล้วก็ปิดฝาเข้าไปเหมือนเดิมครับดันให้แน่นเนาะแค่นี้แหละเสร็จง่ายๆเสร็จไฟลองเปลี่ยนดูกันได้เนาะ